ขอต้อนรับเข้าสู่ Wannabe Love Come to kiss and lick my heart. สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ชมโชว์ของเทรนนีกันไปทั้งหมด 6 คู่ ได้แก่ คู่ของมัชและนับทอง กับเพลงแอนระแนงของเอลลี่แบล็กคอบราเดลและพรีมกับเพลง Black Tie ของเจฟซาเตอร์เบสและนรินกับเพลงเสนอตัวของพีพีกฤษเอิญองค์หญิงและโมนากับเพลง Deja Vu ของ Pixie Boy you give me deja vu วาดและครีมกับเพลงยอมของบิลกินพีพีจริงต้องยอมฉันก่อนนะเธอ จัสมินและจีน่ากับเพลงเก่งแต่ลับหลังของส้มมารี featuring Punch for Eve ฉันยืนอยู่ตรงนี้และพูดมาเลย ในสัปดาห์นี้เหลืออีก 4 คู่สุดท้ายที่ต้องมาทำโชว์ในโจทย์จับคู่ร้องเพลงทีป๊อปเทรนนีทั้ง 4 คู่ของสัปดาห์นี้จะดีไซน์โชว์กันออกมาเป็นอย่างไร แล้วใครที่จะต้องพักการเรียนในมิชชั่นนี้ไปดูกันต่อได้เลยครับ คู่ต่อไปขอเชิญข้าวสวยและนินิวค่ะ สวัสดีค่ะข้าวสวยและนินิวมาในเพลง Hot to Hot จาก For Eve ค่ะ ส่วนข้าวสวยกับนิดนิว Hot to Hot ของ For Eve ฮอตเลย ซื้อค่ะ น้องจะได้กลับเข้ามานะในรายการแล้วก็แบบจริงเหรอคะแต่เขาบอกว่ามันจะเป็นโจทย์ทีป๊อปซึ่งเราจะได้ร้องแบบร้องคู่อะไรเงี้ยหนูก็คิดแล้วตอนนั้นก็ฉันจะได้คู่กับใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากลับเข้ามาใช่ไหมคะเราไม่เหมือนกับคนอื่นเราเป็นการเซอร์ไพรส์ที่รายการเตรียมไว้เซอร์ไพรส์ทุกคนมันก็เลยเหมือนต้องทำโอกาสที่ได้มาให้มันดีที่สุดสวัสดีค่ะข้าวสวยเดวิดอนโบอินค่ะตั้งแต่แบบอนุบาลเลยค่ะแบบว่าเป็นคนที่ชอบเรียนพิเศษเรียนเต้นเรียนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้มาร้องเพลงก็รู้สึกว่าอันนี้แหละน่าจะเข้ากับเราช่วงนั้นแบบวงไอดอลมันกำลังบูมก็อยากจะเป็นแบบฟิลเกิร์ลกรุ๊ปอะไรบ้างก็เลยลองเป็นซัมอัพดูค่ะแล้วก็ได้ไปเทรนกับเพื่อนๆแบบประมาณปีนึงจากนั้นก็เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปชอบนะคะรู้สึกว่าแบบสนุกที่ได้เพอร์ฟอร์มสนุกที่ได้เจอแฟนคลับหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาวันเลิฟเพราะว่ารู้สึกว่าแนวเพลงมันแมทช์กับตัวเองรู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงประมาณนี้เราชอบเพลงสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะนี้นิวค่ะนางสาวพรณพัฒน์อินทปุระค่ะตอนนี้หนูดรอปแล้วคือจบม.6ก็คือไม่ได้เข้ามหาลัยเลยเพราะว่าแบบหนูอยู่อีกค่ายหนึ่งมาก่อนคือหนูเป็นคนแบบว่าถ้าอยากทำอะไรก็คือจะทำแบบสุดๆก็เลยแบบไม่ได้เรียนต่อใช่หนูเคยดรอปมาแบบ2 รอบละคือดรอปตั้งแต่ตอนม.3แล้วอะเล่น Facebook อยู่แล้วก็แบบเห็นว่ามันมีที่เขาเรียกว่าไปเทรนที่เกาหลีอะถ้าย้อนกลับไปมันก็ไม่เสียใจแล้วเพราะหนูทำเต็มที่มากทุกอย่างแบบคือไฟตอนเด็กอะมันโคตรแบบตอนนี้มันก็อาจจะแบบจะร้องไห้แล้วทำไมเราได้เราตอนนั้นหนูไปแล้วหนูก็แบบไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำขนาดนั้นเพราะว่าแบบหนูโดนโกงใช่แล้วก็เลยแบบต้องกลับมาแล้วก็ต้องมาเรียนต่อก็ไม่ท้อก็แบบก็ยังอยู่ในวงการเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่ามันคือชีวิตของหนูด้วยความที่เพลงมันเป็นอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องเต้นทั้งเพลงแน่ๆแต่อาการหอบจะเกิดขึ้นแน่นอนกระโปรงสีชมพูกับอะไรอย่างนี้สันสายเชือกให้มันดูมีอะไรนิดนึงขอบคุณค่ะร้องแค่คำว่าตือดื้อๆนะอันยองไปไหนอะคุณนานี่นะคะวันนี้นะคะเราก็มาที่แค่ทางการเกินอะวันนี้เราก็มาซ้อมกันนะคะวันนี้อะไรยากสุดอะทั้งหมด
น่าจะเป็นเรื่องการฝึกลมหายใจค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าที่หนูร้องเพลงมันแบบร้องผิดมาตลอดเลย พอรู้สึกว่าหนูหายใจถูกปุ๊บมันจะร้องเพลงนี่ง่ายขึ้น สิ่งที่ยากที่สุดของหนูนะคะ คือการแพลงนั่นเอง เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนั่นเฉลยเลย ก็เลยรู้สึกว่าเราแบบไม่ค่อยมีแรงเราไม่ค่อยใช้ตัวแบบท้องผูก เปิดฝาแล้วเก็บเข้ามาให้หน่อยได้ไหมดูเปิด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา ซ้อมเต้น รู้สึกว่าท่าแบบน่ารักมากตรงตามคอนเซ็ปต์ที่เราคิดเลยนะคะ คือมันแบบน่ารักแล้วมันก็แบบว่าปนแบบเซ็กซี่นิดหน่อย ก็ไม่มีอะไรยากแต่ว่าเราพวกเขาเรียกว่าอะไรคอนโทรลทั้งเสียงร้องแล้วก็เต้นด้วย เก่งมาก เป็นไงบ้างคะครูวันนี้ ดูสภาพค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้ ครับ ภาพรวมโอเคค่ะ แต่ว่าก็ต้องไปฝึกเพิ่มเพราะว่าเวลาซ้อมพวกหนูน้อยมาก ก็เลยต้องแบบว่าซ้อมกันหนักกว่าเพื่อนหน่อยใช่ค่ะ ตื่นได้ไหมตั้งแต่เปิดเลยยิ่งใช่ระหว่างพอมันตื่นเต้นใช่ไหมแล้วเวลาเราใช้ร่างกายมันจะเต้นเร็วกว่านิดนึงเพราะว่าเราหายใจไม่ทัน สิ่งที่หนูกังวลก็คือการร้อง แต่ว่าพอมาอยู่กับข้าวสวยอะข้าวสวยก็ไม่ได้ทำให้หนูรู้สึกว่าแบบกลัวหรือว่าอะไร เพราะว่าข้าวสวยก็จะมีพื้นฐานการร้องที่ดีกว่า แต่ว่าข้าวสวยก็ให้กำลังใจดีค่ะแบบว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันขึ้นให้แบบว่าคอให้ก็ได้อะไรเงี้ยแบบว่าก็ถ้าสมมติว่าพวกเราผ่านจริงๆไปมิชชั่นหน้าหรือว่ามิชชั่นอะไรเงี้ยค่ะก็อยากอยู่กับข้าวสวยอยู่ ดีใจมากที่ได้คู่กับนิวเพราะแบบว่าเราแบบเข้ากันมากแล้วก็คือเวลาเรายืนคนเดียวอ่ะมันโหวงใจอยู่แหละแต่พอมันมีเพื่อนอ่ะมันรู้สึกว่ามันไปได้ดีกว่านี่ล่ะหนู สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึงฮอเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าวันนี้คือไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลย เพราะว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีมาก จริงไหมคะกังวลค่ะกังวลว่ามันจะดีเกินหรือเปล่าไงใช่ไหมล่ะ ฉันที่รู้วันตัวร้ายฉันมันตัวร้าย but you gotta get into it yeah hot too hot hot shaking like it's too hot cause do it you do it now ตอนนี้ทั้งสองคนยังดูแบบว่ากังวลใช่กังวลด้วยสายตา กังวลอะไรน่ารักไหนกังวลส่วนไหนกังวลอะไรไม่ได้กังวลอย่างอื่นแล้วนะไม่กังวลอย่างอื่น เอาฉลิตตอนที่ตัวเองแรปออกมาใช้กันโชว์ เราเจอกันครั้งหนึ่งใช่ปะเรื่องที่สองมันดีมาก นี่เลย ร้องได้ร้องก่อนได้แล้วก็กลับไปร้องเพลงแล้วก็ขับไปร้องระบายหนึ่งระบายหนึ่งแมทแล้วมาเลยมันดีแล้วไม่ต้องกังวล มันจะเหนื่อยไปหน่อยแต่ว่า หนูก็จะตั้งใจทำในสิ่งที่หนูได้โอกาสกลับมาในครั้งนี้นะคะ ก็แบบหนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดจะตั้งใจทำความฝันของตัวเองสักวันหนึ่งต้องเห็นหนูแน่ๆ ไหนๆก็กลับมาแล้วเนาะพี่ๆก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะจะได้ยินว่าอย่าเอาตัวเขาไปลองใจยังไม่ชัวร์สิ่งที่เขามันอันตรายแต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคนแค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก You know it what you want และฉันรู้ you look at me showing how to like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah วันนี้แน่เธอลองมองนี่รู้เธอชอบแบบนี้ but I give it cool yeah ทำไมเธอจำอยู่ในวังวนทำไมเธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา test me yeah ถึงที่รู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get into it yeah ถ้าอยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับอายสุดแฟนตาซีที่มีแค่เราเธอได้เข้ามาจะรู้ cause I hot too hot hot shaking my hips too hot cause I hot too hot hot super nasty too hot I'm the
the type to play ข้าเป็นหมดเบนกันเอง if you want is to take risks อูได้กระดาบฉันแย่หากเธอลังเลดูแค่ only attack so don't chase Maybe you are ที่ใจตามหาเรียบร้อยยังชา Cause I'm the hardest one คงรอไม่ทันหรอกนะ และฉันรู้ you look at me showing how to like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah วันนี้แน่จะลองมองนี่รู้ว่าเธอชอบแบบนี้ but I give it cool yeah ทำให้เธอจำอยู่ในหวังวนทำให้เธอไม่ยอมจนอยากจะลองมา test me yeah ถึงที่รู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get into it yeah สิ่งลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับไป สู่แฟนตาซีที่ไม่แค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้ cause I ที่ต้องรักกันฉันได้เข้ามาก็ต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคนในอีกเป็นล้าน อาก็โทษทีก็มัน hot cause I hot too hot hot shaking my hips too hot cause I hot too hot hot shaking my hips too hot cause I hot too hot hot taking my hips too hot cause I hot too hot hot shaking my hips too hot let's go come on now do it now come on now do it you should do it now come and give me now do it now come and give me now do it you should do it now ขอเสียงประมือให้กับข้าวสวยและนินิวค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์จากพี่ๆดีเรคเตอร์ก่อนนะคะ หนูแฮปปี้นะก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากแบบคือไม่มีอะไรต้องเสียใจเลย รู้สึกแบบว่าได้ปลดปล่อยอย่างน้อยหนูก็แบบเอนจอยกับบนเวทีแล้วหนูรู้สึกว่ามีความสุขแล้วค่ะ ขอเชิญเนเน่ค่ะ ค่ะ เย่ค่ะ ก็ก็ดีค่ะ คือดูได้จนจบ หมายถึงว่ามันมีนิดหนึ่งที่น้องนินิวแบบเร่งจังหวะอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่แน่ใจว่าไม่ได้เปิดคลิกเมทานอม ในเพลงในหูอินเอียร์เรามีคลิกไหมคะ ไม่มีปะหนูได้ยินเบามาก อ๋อใช่ใช่ใช่บางทีอะต้องฟังคลิกด้วยเพราะว่าเราร้องไม่ตรงจังหวะ too hot hot ทุกวินาที too hot cause I'm hot แต่พี่ชอบในความที่เรารู้ว่าเราเหนื่อยนะเห็นนะว่าเราเหนื่อยมากๆเลยกับท่าเต้นในหลายๆท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังสามารถ carry ให้มันจนจบเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบค่ะน่ารักดีค่ะ วันนี้หนูออกแบบโชว์กันเองด้วยใช่ปะใช่ไหมเพราะว่าเขาสวยอ่ะดูไม่แก่เหมือนแบบรอบแรกๆหรืออะไรด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ แบบดูแบบไปกับนิวได้แล้วอ่ะนึกออกว่าเพราะตอนแรกแบบเมียงเชยทุกรอบเลยอ่ะแล้วก็เขาสวยเสียงดีเสียงเพราะเสียงสวยมากเพลงเนี้ย ก็ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้เหมือนมันได้แบบปลดล็อกอะไรในใจตัวเองหลายๆอย่างค่ะก็ฟูลฟิลในวันนี้แต่นิวอ่ะก็เก่งตรงที่รู้ว่านิวเหนื่อยนะเพราะว่าพอนิวถูกจับคู่กับข้าวสวยอ่ะข้าวสวยเป็นคนที่เต้นได้ร้องได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนิวปกติเขาก็จะไม่ค่อยแบบจะโชว์ตรงนี้สักเท่าไหร่คือเขาเหนื่อยแต่หน้าเขาไม่เหนื่อยแต่เสียงเขาเหนื่อยซึ่งเขาก็เก็บหน้าได้เก่งหรือเขาเป็นคนหน้านิ่งอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้แต่ก็ทำออกมาว่าโอเคน่ารักก็น่ารักจริงๆแล้วก็ดูเพลินๆค่ะแล้วก็ดูแบบดูเข้ากันดีค่ะชอบเสียงข้าวสวยเหมือนกันรู้สึกว่าร้องเพราะมากเลยขอบคุณค่ะนิวก็จะเป็นเสียงสไตล์แบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยค่ะพอมาจับคู่กันแล้วมันก็ทำให้แบบว่ามันเป็นข้อดีเหมือนกันนะเพราะว่าสมมติว่านิวเขาร้องแล้วมันจะดูแบบเปรี้ยวจี๊ดนิดนึงใช่ไหมถ้าสมมติว่าเสียงเหมือนข้าวสวย2คนเลยมันก็อาจจะทำให้เพลงนี้ดูแบบเรียบร้อยเกินเพลงไปอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นคอมบิเนชันที่แบบรวมๆแล้วมันดีอ่ะจะมีช่วงท้ายๆที่แบบน้องอาจจะเต้นแล้วลืมเซฟแรงไปนิดนึงหลังๆเหมือนหอบแล้วร้องไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ too hot hot ทุกวินาที too hot cause I'm hot จริงๆโชว์เนี้ยมันเป็นเพลงที่ตัดสั้นกว่าเพลงเต็มอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าในอนาคตหนูไปเป็นนักร้องก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้เพราะว่าอันนี้มันเหนื่อยเร็วมากค่ะ
ก็รวมๆแล้วชอบนะคะ จริงๆเมื่อกี้ดูไปก็สนุกนะหมายถึงว่ารับรู้ได้ถึงสิ่งที่ส่งมานะครับอันแรกก็คือของน้องนิวนะครับเห็นถึงแบบความ savage ทั้งแบบว่า expression แล้วก็ผ่านการร้องด้วยเราเพิ่งเริ่มร้องเพลงใช่ไหมฮะแอบถามมาทีเนี้ยเราหาทางมาถูกแล้วข้างในมันถูกแล้วแต่ว่าเราต้องฝึกต่อไปอีกอย่างเช่นท่อนที่มันเป็นแรปมันสามารถเป็นอินเนอร์ได้แต่มันควรที่จะต้องออนคีย์อยู่ I'm not the type to play เข้าไปมาเป็นกันเอง If you want it so take risks Take risks Only กระดาษชิ้นแย่หากจะลังเล Don't care Only attack so don't chase attitude ดีแล้วอันนี้ดีแล้วส่วนของข้าวสวยoverall ทำให้ข้าวสวยวันนี้มีเสน่ห์มากเพราะว่าเสียงร้องเพราะจริงๆชื่นชมแล้วเพราะว่าเพลงนี้ยากมากแล้วทั้งสองคนวันนี้ก็ทำได้ดีครับ ขอบคุณค่ะ นิวครับข้าวสวยครับเราชอบโชว์นี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่เพอร์เฟกต์ใช่มีแผลเยอะมากบางท่อนแบบเบี้ยวไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงความตั้งใจแหละแล้วก็เห็นแบบ energy ที่ส่งมาแบบน่ารักก็รวมๆเราว่าก็เป็นโชว์ที่น่ารักดีนะครับผมก็ชื่นชมครับขอบคุณค่ะ คือเหมือนตอนซ้อมอะคือมันก็มีแบบขุขาบ้างอะไรบ้างจนแบบวันรันแล้วก็ยังแบบเฮ้ยมันยังไม่เป๊ะมันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้คือเหมือนเอาแบบความกังวลทุกอย่างออกไปมันก็เลยแบบจอยมากค่ะหายเหนื่อยหนูกินข้าวอร่อยเลยอะไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว เพราะว่าเราก็สนุกกับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เครียดแล้วรู้สึกโล่งมาก เก่งแล้ว ไหนบอกว่าจะไม่ร้องก็หนูรู้สึกว่าหนูไม่มั่นใจเรื่องร้องใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาร้องกับข้าวสวยไม่เคยทำให้หนูรู้สึกแย่เลยแล้วก็แบบพวกเรามีเวลาซ้อมน้อยมากจริงๆค่ะแต่ว่าก็รู้ว่ามันยากแต่ว่ามันก็คือโอกาสเหมือนที่พี่ให้หนูมาก็เลยแบบตั้งใจแล้วค่ะรู้สึกว่าวันนี้ก็แบบไม่เสียใจแล้วหนูว่าหนูก็ทำเต็มที่ทั้งสองคนพูดมั้ง ค่ะก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ให้โอกาสหนูเข้ามาแล้วก็ดีใจมากที่แบบได้มาทำงานคู่กับนิวก็คือเหมือนแบบนิวก็จะช่วยหนูแบบเรื่องเต้นหนูก็ช่วยนิวเรื่องร้องคือรู้สึกว่าแบบมันคงไม่มีใครเข้ากันกว่านี้แล้วอะ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาทำงานร่วมกันแล้วก็ทำโชว์นี้ออกมาให้ดีค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะพี่ๆขอบคุณข้าวสวยและนิวค่ะคู่ต่อไปขอเชิญทายและมาร์คค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทายและมาร์คจะมาในเพลงเป็นไรไหมจากต้าอู่ค่ะทายค่ะมาร์คค่ะเพลงเป็นไรไหมของต้าอู่นะคะไว้ใจครับไว้ใจพี่มาร์คครับเพราะว่าพี่มาร์คเขาเก่งเราก็รู้สึกว่าโอเคสบายใจแล้วได้อยู่กับคนเก่งอะไรเงี้ยไม่เลยไม่เคยทักทายกันเลยครับเพิ่งจะมารู้จักกันเมื่อกี้นี้เลย สวัสดีครับผมทายครับพลังกุศลอนุรักษ์ครับผมอายุ 27 ปีครับตอนนี้เป็นดีเจอยู่ครับที่คลื่นอสมทครับแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยครับเป็นติ๊กต็อกเกอร์ครับถ้าคนนอกมองผมมาเขาจะมองว่าผมเป็นคนไม่พูดเป็นคนคืมอะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนพูดเก่งมากเป็นคนพูดตรงมากครับไม่เคยร้องประกวดการส่งอะไรเลยที่นี่คือที่แรกเราต้องเป็นศิลปินเราก็เลยเริ่มที่จะมองหาค่ายหรือหาที่จะทำให้เราเป็นศิลปินได้อะไรครับก็เลยเลือกที่นี่สวัสดีครับชื่อมาร์ค ดนุพล เจริญยศนะครับอายุ 29 ปีปัจจุบันไปนักดนตรีครับไปขอร้านเขาออดิชั่นตอนนั้นก็ได้งานสัปดาห์ละ2 รอบเองพอได้เล่นไปนานๆคอนเนคชันเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็กลายเป็นดูโอกลายเป็นทริโอจนกลายเป็นฟูลแบนด์คือผมก็เคยผ่านงานแบบว่าประกวดพอรู้ว่านิกเฉลิมศรีเป็นเจ้าของค่ายอยากมีเพลงโดยที่แบบเขาเป็นคนเขียนเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยเราเลยตัดสินใจว่าอีกสักครั้งหนึ่งแบ่งท่อนเรียบร้อยนะแบ่งท่อนแล้วก็ของซ้อมมุกใช่ไม่เพิ่มคีย์ครับใช่บีแฟตตลอดเพลง
คุยกันยาวเลยครับ คุยกันยาวเลยดีกว่า ผมก็ดรอปคีย์ลงไหมพี่ ผมเสียงเล่นเสียงไม่สูงนะ ไม่ต้องดรอปหรอกไม่สูงมาก พี่แต่ผมสูงไง พี่ก็ ไม่นะพี่ว่าไม่สูงผมมาสูงพี่มันสูงสำหรับผมอะไรเงี้ย พยายามเชียร์อัพเขาบอกว่าเขาไม่กล้าร้องเต็ม ไม่กล้าร้องสูง ไม่กล้าร้องคีย์เดิมจริงๆแล้วมันฝึกได้ เดี๋ยวเราไปเจอครูสอนด้วยกันได้ขอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก พี่มีเขาจับเคมีเสร็จปุ๊บลองไปร้องด้วยกันเอ้ามันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันเคมีมันเข้ากันอะไรเงี้ย เรื่องเราก็ ผมไม่เคยดูเลย ที่มุมที่ครับ ให้เชียร์ให้เป็นแบทเทิลด้วย ไม่เชียร์ ของสองคน ให้เป็นแบทเทิล ใช่ ดูเป็นดูโอมากกว่าที่ไม่ใช่แบบหันหน้าเข้าหาหรือหันหลัง อ๋อเสื้อผ้าที่คิดกันไว้ครับจะเป็นแนวแจ็คเก็ตหนัง มีไทยมีเด็กไทยด้วย ประมาณฟิลนี้ก็จะมีแบบนี้ โยเราไทยมาร์คไทยนะฮะโยวันนี้ก็มาเรียนร้องเพลงนะพี่นะ พอมันยืนแล้วก็พอได้เดินเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกับที่นั่งแล้วหลับตามันคนละฟิลเนี่ยเป็นการเหมือนเรียกตัวเองในวัยที่ยังแบบว่าสู้ๆซ่าๆ energy เยอะกลับมาพยายามเรียกตัวนั้นกลับมาผมรู้สึกว่าดีเลย เราจากที่แบบว่าคืนร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจขึ้นเป็นไรไหมใช่ฉันเพ้อไปลืมเก็บรักไว้ข้างในปึ๊บสวัสดีครับเย่วันนี้เรามาทำอะไรกันฮะคุณพี่มาครับ มาซ้อมเต้นครับผมแต่ว่าไม่ค่อยจะได้เต้นเท่าไหร่ใช่เอาจริงอะเราเตรียมแบบว่าสภาพร่างกายมาเต้นแบบว่าเหงื่อออกเลยเหงื่อแบบแต่ว่าเตรียมสบู่มาอาบน้ำด้วยใช่เดี๋ยวเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลยเพราะว่าแต่ว่าโชว์ของเรามันเป็นเพลงช้าเนาะใช่เป็นไรไหมนะครับผมก็เต้นมันอาจจะเกินไปหน่อยเป็นไรไหมอย่าร้องไห้นะครับเพราะว่าเพลงมันอาจจะเศร้าเกินตัดภาพไปที่ตอนพวกเราซ้อมเต้นนะครับปุ๊บยังตัดปุ๊บเอาเดี๋ยวไปดูซ้อม เดี๋ยวเราไม่ใช่ซ้อมเต้นเดี๋ยวเขาเรียกว่าซ้อมเพอร์ฟอร์แมนซ์เดี๋ยวพวกผมไปซ้อมก่อนแล้วนะครับไปฉันเป็นใครจะรู้ฉันต้องตั้งใจเท่าไร คู่ผมจะติดในเรื่องเขาไม่เคยจับไมค์บนเวทีมาก่อนเขาก็เลยมีความตื่นเต้นมันเป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ได้มาจับไมค์ร้องเพลงแบบจริงจังปกติจะร้องปากๆมาตลอดพอเราถือไมค์ปุ๊บมันก็จะวางโพสิชันไม่ถูกส่วนอีกมือนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนมันก็แบบจะลำไปแล้วอีกนิดนึงพี่ทายครับผมรู้สึกสบายไหมตอนนี้รู้สึกอะไรเก่งๆครับเก่งๆใช่ไหมทำยังไงดีให้สบายขึ้นวิ่งไหมวิ่งมาวิ่งรอบห้องเดินรอบห้องสักรอบอันนี้มันมีทั้งกล้องมีทั้งคนมีหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบตื่นเต้นนิดนึงเขินคนด้วยยังเขินคนอยู่ครับไม่มีสักสิ่งใดดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอเพื่อจะลองมองดวงตาแต่ภาษาของดวงใจเธอคงเข้าใจกันสักวันโชว์ของเราจะไม่มีเต้นแต่จะมีเรื่องของ emotional ใส่อารมณ์เข้าไปอะไรเงี้ยครับพี่มาร์คเป็นคนที่ดีมากหมายถึงว่าเขาสอนเขาช่วยแบบเต็มที่เขาซัพพอร์ตเขาดันสุดๆเลยผมโชคดีที่ทายเขาสามารถจัดการเวลาได้แบบซ้อมเวลานี้มาได้อะไรตลอดในภาพในหัวผมนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องดีมากๆแล้วมันก็ต้องออกมาแบบให้ได้แบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ตื่นเต้นมากพี่รู้สึกไงจะได้ซ้อมรันทูนี้รู้สึกระแคะระคายคอนิดนึงเพราะ ไม่เต็มสุขภาพไม่เต็มร้อยสุดยอดมากเดี๋ยวเราไปดูตอนที่พวกผม2คนซ้อมกันครับไปฮะผมลืมพี่ถ่ายเข้านิดนึงแล้วเข้าหนูว่าเข้าอีกนิดนึงได้ไหมคะใช่เมื่อกี้มันจะมีโลโก้ไปไหนล่ะก็มี
นิดนึงครับที่ต้องปรับแก้ ผมว่าเป็นความยังไม่ชินเวทีมากถึงจุดตรงนี้อะไรเราจะแอบกังวลนิดนึงพรุ่งนี้น่าจะพร้อม เอาจริง ๆ ที่ผมมาทำตรงเนี้ยที่มาลงประกวดตรงเนี้ยเอาจริงก็เพราะคนที่เขาซัพพอร์ตเราอยู่ติดตามเราอยู่ด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็คืออยากจะทำให้พวกเขาภูมิใจในตัวเรามากขึ้นเอาจริงก็ขอบคุณมากๆที่คอยซัพพอร์ตกันมาตลอดเลยก็อยากขอบคุณครอบครัวแล้วก็อยากฝากคนที่มีความฝันผมรู้สึกว่าเราสามารถทำตามความฝันได้ตลอดไม่ว่าจะช่วงอายุไหนเพราะว่ามันเป็นความสุขของชีวิตความสุขสูงสุดเลยไม่งั้นเขาคงไม่เรียกมันว่าความฝันฉันเป็นอยู่ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไรก็ฉันไม่มีสักสิ่งใดดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจเธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอเป็นไรไหมหากเขาเพลอไปและทำอะไรให้เธอรู้เป็นไรไหมหากเขาซ่อนไว้ไม่ไหวอย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอช่วยเสียใจไอ้นี่ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้ถ้าฉันหาไม่ไหวถ้าวันนั้นฉันเผลอไปลืมเก็บรักไว้ข้างในเธออย่าโกรธกันเลยได้ไหมเป็นได้ไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอเป็นได้ไหมหากเขาเพลอไปเพลอทำอะไรให้เธอรู้เป็นไรไหมถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหวอย่าเธอสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอช่วยเสียใจไอ้นี่ช่วยเสียใจไอ้นี่ขอเสียงปรบมือให้กับทายและมาร์คค่ะ เจ้าของเพลงแล้วก็คนแต่งเพลงนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราไปฟังคอมเมนต์จากดีเรคเตอร์เลยค่ะขอเชิญพี่ต้าอู่ค่ะ สวัสดีครับสำหรับโชว์พูดถึงดีไซน์การร้องแล้วกันนะครับก็รู้สึกว่าทำกันบ้านกันได้ดีซึ่งสองคนนี้มีเอกลักษณ์ที่ต่างกันพี่ทายจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นเนื้อเสียงของพี่ทายกับกรุ๊ปที่พี่ทายจะร้องแบบนี้กับทุกเพลงสมมุติทั้งเพลงใช่ไหมฮะมันจะมีท่อนพีคมันไปด้วยท่อนแต่มันไม่ได้ไปด้วยอารมณ์ของเรามาร์คจะมาเป็นรูปแบบเดิมๆแต่มาเป็นท่อนของพี่ทายจะเป็นคำ
ทำให้2คนพอมารวมกันแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ไปถึงเรื่องราวเริ่มจนจบดีไซน์การร้องมาผมว่าโอเคแล้วรู้ว่าตันตรงไหนไม่ได้พยายามจนมากจนเกินไปแต่ว่าณส่วนตรงนี้ถ้าทำได้มันจะเป็นโชว์ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆอีกแล้วก็พี่จะเป็นศิลปินที่ดีได้ครับซึ่งนักร้องเก่าเขาเก่งนะคะก็คือเมื่อกี้พี่ว่ามันขาดการสื่อสารถึงอารมณ์ของเพลงนะคะอย่างพี่มาร์กก็ดูตั้งใจร้องมากแต่พี่ทายดูตั้งใจยิ่งกว่าไปอีกท่าของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบว่าเหมือนเรารอที่จะร้องจังหวะนี้ออกแรงตรงคำไหนเหมือนเป็นคอนดักเตอร์ของตัวเองอะในเมื่อเราร้องเพลงเก่งแล้วแต่ต่อไปอะถ้าเราก้าวไปสู่เป็นศิลปินอะค่ะมันก็คือต้องนึกถึงคนดูด้วยเนาะมันก็อาจจะต้องฝึกตรงนี้เพิ่มนิดนึงก็จริงๆเราว่าขาดเสน่ห์บางอย่างรู้สึกว่ามันจริงๆเราเป็นไปได้ที่เราจะทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าเราตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับด้วยสไตล์ของมาร์คเรารู้สึกว่าสไตล์การร้องเป็นคนที่ร้อง R&B ได้ดีแต่ว่าก็มันเหมือนเรียบหรือว่ามันอาจจะตั้งใจเกินไปมั้งมันเลยแบบว่าไม่ค่อยสื่อสารเท่าไหร่นะครับไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีแบบเมื่อเทียบกับคนอื่นหรือมาตรฐานที่ควรจะเป็นเนาะแล้วก็ในส่วนของโชว์ยังไม่เข้าใจว่านั่งทำไมเหมือนต่างคนต่างอยู่กับตัวเองอะไม่รู้ว่าได้ซ้อมด้วยกันบ่อยไหมแต่แบบพอถึงท่อนเธอร้องเดี๋ยวฉันจะจำไว้ก่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะถึงท่อนฉันก็ถือว่าทำตามมาตรฐานที่เคยทำนั่นแหละแต่พี่แค่แบบอยากให้ทายอะแค่รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเลิกตื่นเต้นสักทีมันแข่งมาหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับทายแล้วมาร์กล่ะคะมีอะไรอยากจะพูดกับพี่ๆดีเรคเตอร์ไหมคะขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผมจนมาถึงตอนนี้ได้ดึงตัวเองที่เคยเป็นในอดีตและก็ได้เจอตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ด้วยในเวลาเดียวกันผมก็ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณที่ให้โอกาสเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณพี่มาร์คครับที่คอยแบบว่าสอนผมคอยแบบดันผมเวลาผมมีอะไรก็คือปัญหาของผมอะก็คือเรื่องตื่นเต้นแล้วก็เรื่องเขินอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งวันนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองอะตื่นเต้นน้อยมากดีกว่าครั้งที่ผ่านมาแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าผมได้ซ้อมเยอะๆได้ฝึกเยอะๆผมรู้สึกว่าตัวเองจะถ้าผมหายตื่นเต้นผมรู้สึกว่าผมจะทำได้ดีมากๆแน่ๆครับก็อยากจะขอบคุณพี่มาร์คเป็นหลักเลยในชี้ใครวะก็คือพี่มาร์คเนี่ยจะเป็นคนที่คอยซัพพอร์ตเขาเป็นนักให้พลังงานบวกกับผมแบบมากๆเลยทุกเรื่องเลยครับพี่อวยเยอะพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทายแล้วมาค่ะและคู่ถัดไปขอเชิญน้องปั้นและน้องโอปอค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปั้นและน้องโอปอมาในเพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมจากอิงค์วรันธรค่ะปั้นโอปอลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะครับพี่มิกก็คงอยากเห็นหนูกับพี่ปั้นอยู่ด้วยกันเพราะว่าอาจจะแบบด้วยเคมีด้วยสไตล์การร้องอะไรต่างๆตื่นเต้นเพราะว่าแบบรู้จักวันนี้ครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากที่ได้รู้โจทย์ไปแล้วปุ๊บก็ไปนั่งคุยกับน้องเขาว่าแบบอยากทำเพลงเป็นดนตรีประมาณไหนมีเต้นมีอะไรหรือเปล่าสวัสดีครับผมชื่อนายปุณวิทย์ดีวิเศษพันธ์ชื่อเล่นชื่อปั้นครับอายุ19ปีครับจริงๆปั้นชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยครับตอนเด็กปั้นก็ไปประกวดร้องเพลงที่นู่นที่นี่ไปออดิชั่นต่างๆถ้าไม่ใช่ร้องเพลงปั้นชอบแบบอัดคลิปแล้วก็พูดคราวนี้มันเลยต่อยอดมาเป็นแบบทำให้ปั้นได้เริ่มมาทำ YouTube ทำ TikTok อันนี้ครั้งล่าสุดที่ทำคือตอนที่มันไปแลกเปลี่ยนตอนอยู่ที่อเมริกาก็เลยทำบล็อกตอนอยู่ที่นู่นว่าแบบชีวิตเป็นไงบ้างจะได้เอาเก็บไว้ดูเองด้วยแล้วก็รวมถึงแบบเอาไว้แชร์เป็นประสบการณ์ให้คนอื่นเวลาที่เขาจะไปแลกเปลี่ยนด้วยสวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวสุภัตราแซ่เต็งชื่อเล่นชื่อโอปอตอนนี้อายุ18ปีค่ะชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแบบตั้งแต่หนูจำความได้ก็คือหนูร้องเพลงแล้วจริงๆมันเป็นช่วงที่หนูเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มหมดแพชชั่นแล้วหนูเห็นออดิชั่นหนูก็เลยอัดคลิปส่งค่ะเข้ามาได้ถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วค่ะแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าหนูพยายามนะคะก็ขอลบ1ครับคีย์จริงๆคือท่อนที่พอบิดเปลี่ยนคีย์อ่ะพวกหนูร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ ความยากคือเรื่องคีย์เพลงเพราะว่าถ้าอันไหนที่แบบหนูต่ำไปอ่ะ
พี่ปั้นเขาก็จะร้องพอดีอันไหนที่หนูร้องพอดีพี่ปั้นก็อาจจะสูงไปต่ำไปเพราะว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมคะแต่ว่าก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะก็คือว่าหนูกับพี่ปั้นใช้สตอรี่เรื่องภาพโพลารอยด์ค่ะมุมกล้องเริ่มจากนี้ก่อนก็แบบถ่ายขึ้นมาหมุนใช่ไม่เป็นปั้นอันนี้ปั้นใช่ปั้นอันนี้เป็นปั้นเป็นตากล้อง อ๋อ เป็นปั้น คือปั้นคิดมุมกล้อง หนูเป็นคนคิดสตอรี่ค่ะ อาจริงไม่อยากได้เต้นเยอะเพราะว่าปั้นเป็นคนที่เต้นไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยดีที่ได้เป็นเพลงช้าด้วยก็เลยแบบโอเคยังสบายใจขึ้นหน่อยคือหนูอยากเป็นแบบพี่สาวอายุค่ะเป็นเปิดคอแต่มีปีกใช่แล้วก็เป็นกระโปรงถ้ามีหางปลาก็จะน่ารักปั้นเป็นคนผอมมากอะไรเงี้ยอยากให้มันดูหุ่นดู ได้เลย นี่หน่อยเฉยๆ ไม่ดูผอมเกิน ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้ผอม อยากจะรู้วิธีลืมใครสักคนต้องทำอย่างไรใจยังเก็บไว้ในหัวใจ อายุชิเตรุให้อาริกาโต ตอนนี้เราก็ซ้อมร้องเสร็จแล้วนี่เราได้ฝึกร้องประสานด้วยใช่ซึ่งตอนนี้ก็ยังต้องฝึกมากกว่านี้อีกเยอะมากอีก100 เท่าพันเท่าเพื่อแบบจะได้ประสานแล้วแบบสมูทที่สุดแต่ว่าเด็กชั่นเราเป็นอย่างนี้เราหันหน้าหาคนดูร้องเลยใช่ไหมอ้อมซ้ายหรืออ้อมขวานิดนึงเพื่อให้คนตัวอยู่จินตนาการนะก็วันนี้เรามาซ้อมกันกับเพลงลมไม่ได้ช่วยให้ลืมใช่ไหมได้ฝึกท่าฝึกอะไรเยอะขึ้นก็เลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกถนัดมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครูก็ให้ฝึกแบบเหมือนท่าเพิ่มใช่ไหมหมายถึงว่าปกติมือเรามันจะอยู่แค่ไม่กี่ที่ใช่ปะเขาบอกว่าเราเหมือนกันเกินไปถ้าเราเหมือนกันเราเกิดมาแบบมือคู่กันจริงๆคือวันนี้เรามาซ้อมบ็อกกิ้งด้วยเดี๋ยวรอดูว่าเราจะทำออกมาได้แบบดีแค่ไหนก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากทุกคนติดตามบอกกับพี่ปั้นด้วยนะคะคือจริงๆปั้นกับโอปอลมีนัดไปซ้อมกันเพิ่มเองด้วยนอกรอบก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้มาแล้วมันจะมั่นใจแน่เลยอะไรเงี้ยแต่พอมาจริงๆแล้วปุ๊บมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างที่เราคิดเพราะว่ามันมีแบบปัจจัยหลายอย่างเช่นแบบเรื่องอินเอียร์ส่วนใหญ่พวกช่วงท่อนเงียบอะค่ะเงียบไปเลยแล้วนะคะพอมีอินเอียร์มันเหมือนมันได้ยินเสียงเราชัดก็จริงแต่ว่ามันเป็นเสียงที่ไม่คุ้นนะคะเหมือนหนูแบบกำหนดวิธีการร้องไม่ค่อยถูกต้องสื่อสารด้วยต้องตั้งใจร้องด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันยากค่ะสองเรื่องแหละเซนเตอร์กับเดินตอนนี้เดินเรารู้ว่ามันเป็นของที่ชึบอะไรเงี้ยไม่อยากให้กรรมการทุกคนผิดหวังที่เลือกหนูมาก็เลยค่อนข้างที่จะซีเรียสกับการร้องมากๆพอมันไม่ได้เป็นดั่งใจเหมือนลิมิตที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะก็เลยรู้สึกแย่อะสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ One Run Through แล้ว1 2 3โอ้นี่อันนี้คือเวทีของเราจอเยอะมากอยากจะรู้วิธีลืมใครสักคนต้องทำอย่างไรเบรกครับถูกต้องไหมลูกถูกต้องนะสวยมากพี่เล่นเยอะไปใช่ไหมไม่แกร้องไม่ตรง มันไม่ใช่การแบทเทิลแต่มันคือการเหมือนแบบเรามาทำเพลงดูเอทกันไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกเป็นไงแต่ปั้นก็หวังใช้คำว่าหวังแล้วกันว่าอยากให้โชว์ที่ปั้นทำมันออกมาดีที่สุดแล้วก็อยากให้คนที่ดูเขารู้สึกว่าแบบเรามีพัฒนาการขึ้นเราเก่งขึ้นเราก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกกังวลหลายๆอย่างเลยใช่ไหมมีใครที่เราอยากฝากเมสเสจอะไรไปถึงหนูจะไม่ร้องไห้หรอกนะก็จริงๆก็ทุกคนค่ะแบบว่าคนรอบข้างก็ซัพพอร์ตอยากขอบคุณตัวเองด้วยว่าแบบเก่งมากคือหนูก็ซ้อมทุกวันเลยค่ะแล้วก็อัดเสียงกลับไปฟังตลอดก็ไม่อยากให้พี่มิกแล้วก็ทุกๆคนผิดหวังที่เลือกหนูมาค่ะก็หวังว่าวันจริงจะทำออกมาได้ดีอยากจะรู้วิธีลืมใครสักคนต้องท
ทำอย่างไรเก็บข้าวของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลยและลบทุกรูปที่มีเธอลบมันไปทุกข้อตั้งแต่วันที่เราได้พบกันลบทุกอย่างที่มีออกที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแม้พยายามเท่าไรแต่สุดท้ายมันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจ ลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้าลบเรื่องราวที่เคยผ่านมาลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้เหนื่อยยังไม่รู้จะทำได้นานสักเท่าไร เข้าไปแล้วยังจะจำเขาทำไมการลืมมันยากไปหรือเป็นเพราะฉันเองที่ยังไม่อยากลืมว่าสุเรราเรไนซาโมชิโมโซกินาราบะ消せないさもしも心にしまってなら星の空を蹴飛ばしても思い出を蹴飛ばしても何を消したとても好きだからしょうがないのさไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องปั้นแล้วก็น้องโอปอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ พี่พิกตื่นเต้นไปด้วยเลย งั้นเรามาฟังคำแนะนำจากพี่ๆดีเรคเตอร์ดีกว่าค่ะ คือน่ารักมากแล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งสองคนเลยในตัวของน้องปั้นด้วย เพราะว่าปกติก็จะเห็นน้องปั้นเขาจะไม่ค่อยขยับตัวเนาะก็นี้ก็รู้สึกว่าน้องแบบได้โชว์การขยับตัวมากขึ้น พอร้องจบปูแล้วเดินออกแบบคิดในหัวแค่แบบเรียบร้อยเพลงนี้ออกมาเป็นแบบสมบูรณ์เป็นโชว์อย่างนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็เต็มที่ครับ เหมือนดูอะไรรู้ปะดูแบบกูบริอังสุมาลิน เกิด ในเวอร์ชัน ทันไหมคะลูก ใช่ในเวอร์ชันแบบลบไม่ได้ช่วยให้ลืม แต่พี่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ยังมีความแบบแอบเชยนิดนึงมันดูเหมือนแบบมันเชยมันแบบมันมือมันไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยแบบภาพรวมออกมาก็ดีถือว่าเป็นโชว์ที่สองคนทำออกมาด้วยกันได้ดีค่ะ ครับก็เป็นการร้องดีทั้งคู่นะครับถ้ามันเป็นสตอรี่ของเพลงเนี้ยมันเพลงค่อนข้างเศร้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบว่ามีดีไซน์ในการแบ่งหน้าที่ว่าเป็นการปลอบใจกันหรือเปล่าหรือว่าพูดให้กันเหมือนพี่ปลอบน้องอะไรเงี้ยก็อาจจะน่าสนใจขึ้นครับอันนี้มันจะดูเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพลงรักหรือเพลงเศร้ากันแน่ในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยใช่เรื่องของดีไซน์ก่อนแล้วกันเนาะคือพี่รู้สึกว่าการแบ่งท่อนมันแอบแปลกนิดนึงค่ะคือจริงๆเพลงนี้ต้องบอกทางบ้านก่อนว่าการที่เราจับคู่แบบหญิงกับชายค่ะมันจะมีปัญหาเรื่องคีย์เพลงนิดนึงยากกว่าการร้องในคีย์ของผู้หญิงร้องผู้หญิงผู้ชายร้องผู้ชายทีเนี้ยอันเนี้ยโชคดีว่าเรนจ์ของอิงในท่อนแรกมันต่ำมากๆก็เลยผู้ชายร้องได้ใช่ไหมซึ่งตอนแรกขึ้นมาก็แบบแก้ปัญหาได้ดีที่ปั้นขึ้นก่อนนะคะแต่ว่าพอเข้าท่อนพรีฮุกมันทำไมมันถึงเป็นปั้นอีกและลบทุกรูปที่มีเธอลบมันไป
ทุกข้อความ แล้วพอโอปอร้องสวนมาตอนแรกก็อ๋อเขาตั้งใจ แต่ว่าพอมันเป็นครึ่งของท่อนเนี้ยค่ะ อยู่ดีๆก็กลายเป็นเหลือโอปอคนเดียว มันเลยรู้สึกว่าบาลานซ์มันเลยแปลกนิดนึงค่ะ มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจ บางช่วงก็ดูแบบมาร้องเพลง บางช่วงก็ดูเหมือนร้องให้คนดูฟัง บางช่วงก็ดูอยู่ในมูดของอินเนอร์ตัวละครอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความสับสนนิดหน่อยว่าเราจะอินกับเขาในวิธีการไหนนะคะ แล้วก็จริงๆน้องมีสกิลในการประสานด้วยใช่ไหมพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดประสานให้เยอะกว่านี้นิดนึงจะยิ่งเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปอีกค่ะซิเนเน่ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชมก่อนเลยชอบเคมีสองคนมากเสียงเข้ากับเพลงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน่ติดแค่ไม่กี่เรื่องค่ะเน่รู้สึกว่ารายการเนี้ยดีมากเลยที่ให้ศิลปินทุกคนได้มีโอกาส create โชว์เองเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็รวมถึงวิชวลไฟล์ด้วยคือเรามีสิทธิ์สร้างภาพสร้างเสียงให้ผู้ชมได้เก็บเกี่ยวเราเต็มที่อะว่าเราเป็นอะไรได้โชว์เต็มที่ค่ะซึ่งได้รู้สึกว่าตอนนี้มันอย่างวิชวลข้างหลังอะอยากถามว่าทำไมมันต้องเป็นสีน้ำเงินตลอดทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่รู้จะตอบยังไงเลยเพราะว่าอยากให้แบบมันเป็นเศร้าๆไปเลยก็เลยอยากย้อมสเตจสีฟ้า เราลืมคิดไปเลยเหมือนเราแบบเรามัวแต่โฟกัสกับโชว์ของเรากับโอปอลว่าเราอยากให้มันออกมาอย่างนี้แต่เราลืมโฟกัสวันที่ปั้นเลือกแบ็กกราวด์เราก็เลือกแบบที่คิดว่าเหมาะแต่พอมันขึ้นสเตจจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบสนใจตรงนั้นเลยแล้วเราไม่ได้มาดูแบบว่ามันเหมาะกับเราขนาดนั้นไหมคือได้รู้สึกว่าเพลงมันก็ไม่ได้เชิงจะเศร้าแซดขนาดนั้นเรารู้สึกว่าไฟแล้วก็ข้างหลังมันไม่ได้ส่งให้น้องแบบว้าวส่งเพลงอะค่ะส่งตัวตนเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นทั้งเพลงน้ำเงินไฟก็เหมือนกันเนี่ยก็รู้สึกว่ามันครีเอทโชว์อะไรได้มากกว่านี้ให้มันน่าสนใจมากกว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะส่งน้องสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นขอบคุณครับแล้วน้องๆมีอะไรอยากจะพูดกับพี่ๆดีเรคเตอร์ไหมคะ จริงๆวันนี้หนูป่วยนิดนึงค่ะ ก็รู้สึกว่าก่อนขึ้นมาก็กังวลมากว่าจะแบบกลัวทำได้ไม่ดีเพราะว่าอยากให้พี่ๆกรรมการทุกคนได้ดูโชว์ที่มันสมบูรณ์แบบเท่าที่หนูจะทำได้ค่ะแต่ว่าในเมื่อมันป่วยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้หนูก็คิดว่าวันนี้หนูทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ร่างกายวันนี้หนูทำได้แล้วค่ะก็รู้สึกพอใจแล้วก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะมีความสุขกับการดูโชว์ของหนูกับพี่ปั้นค่ะเราสองคนตั้งใจทำโชว์นี้กันมากๆตั้งแต่แบบที่ได้รู้โจทย์เพลงเนี่ยเราแบ่งท่อนกันตอนแรกแบบท่อนมันก็ไม่ได้แบ่งอย่างนี้ด้วยซ้ำแล้วก็แบบมาแก้กันช่วยกันว่าเราอยากให้สองคนดูแบบเด่นเท่ากันไม่มีใครเด่นกว่าใครแล้วก็อยากให้ทุกคนเหมือนแบบทั้งสองคนช่วยส่งเสริมกันเลือกชุดเลือกไฟเลือกทุกอย่างเลยก็ดีใจมากๆที่วันนี้แบบได้ทำโชว์ให้พี่ๆทุกคนดูแล้วก็ให้คนที่บ้านคนทางบ้านดูด้วยก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณค่ะขอบคุณน้องปั้นแล้วก็น้องโอปอนะคะคู่ต่อไปขอเชิญกล้าและโปเต้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกล้าและโปเต้มาในเพลงดอกไม้ที่รอฝนเป็นเพลงที่คอลแลบกันระหว่างนนทนนท์และเดอะทอยค่ะกล้าลูกโปเต้ค่ะอุ๊ยเป็นเพลงที่น่ารักเหมาะกับหนูสองคนมากนะคะดอกไม้ที่รอฝนค่ะนนทอยค่ะรู้สึกตกใจครับแต่ก็โอเคครับเพราะว่าแบบมันท้าทายดีน้องก็เก่งมากๆครับเท่มากเราจะต้องเฟี้ยวไปด้วยกัน ยังไม่ค่อยสนิทกันมากแต่ก็แบบว่าเอาใจช่วยเขาแล้วก็ตัวผมเองด้วยเอาใจให้เขาก่อนใช่ช่วยเราใช่ครับสวัสดีครับชื่อโปเต้ครับธีรวัฒน์ริมสกุลครับตั้งแต่เด็กๆแล้วครับมันเริ่มจากการฟังก่อนแล้วก็ร้องตามครับแต่งเพลงเองน่าจะประมาณปี 2ครับเหมือนตอนนั้นแบบนั่งรอรถเมล์แล้วไม่มาทีก็เลยหาอะไรเขียนทำนองอะไรก็ขึ้นมาในหัวเนื้อแล้วก็เลยจดเอาไว้ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ยังตื่นเต้นจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับผมชื่อก้าวพันดีนะครับผมเป็นคนกะเหรี่ยงโผล่ครับผมก็คือผมเนี่ยมีคุณพ่อเป็นประธานสภาช
นชาติพันธุ์อยู่แล้วนะครับผมก็ได้เข้าร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับชนชาติพันธุ์เนี่ยบ่อยเป็นแบบแกนนำเยาวชนแล้วก็เขามีการแบบแต่งตั้งกันว่าใครจะได้มาเป็นคณะกรรมการผมก็เลยเสนอชื่อตัวเองเข้าไปแล้วก็ได้เป็นคณะกรรมการครับช่วงรอยต่อระหว่างม.6 ไปมหาลัยก็มีส่งออดิชั่นที่วันเลิฟด้วยแล้วก็ที่ XOXO ด้วยได้ติดทั้ง2ค่ายแต่ผมเลือกมาวันเลิฟฝากเป็นกำลังใจให้เด็กเผ่าคนนี้ด้วยนะครับกำลังแบบพยายามทำตามความฝันอยู่ติดตามผมด้วยนะขอบคุณครับ แบ่งพักกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม โอเค โอเคนะครับไปแกะกับน้องก้ามาก็แบ่งท่อนร้องอะไรอย่างนี้แหละแล้วว่าเราจะร้องตรงไหนแล้วก็มีใส่อะไรพิเศษเข้าไปเพิ่ม ไม่คิดภาษาอะไรเรียบ กะเหรี่ยงโปร่งครับ พักพอกราฟเดินลองหุ่นไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเขาเรียกเปลี่ยนกล่องอาหาร อยากให้เป็นลุคเท่ๆแบบมีกลิ่นแบบแบนๆนิดนึง ผมคิดว่าดีในระดับหนึ่งครับ ระดับเดียวเองเหรอ อาจจะ ไม่ดีมากหรอ เกรงใจพี่ๆคนอื่นๆครับ จำได้ไหมดอกไม้ดอกนั้นที่ฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเปลี่ยนภาพทำในนั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับมาซ้อมร้องนะ แกะไปทีละช็อตต่อช็อตเลยแบบว่าต้องแก้จุดไหนอะไรบ้างแล้วก็ของผมเนี่ยมันมีเนื้อจากท้องถิ่นเป็นเนื้อกะเหรี่ยงโปร่งเป็นชนชาติพันธุ์ของผมเองซึ่งผมไปแกะมาแล้วผมกลับไปที่หมู่บ้าน บอกเลยว่าของแท้แน่นอน ใช่ แล้วก็ผมก็ต้องมีท่อนที่ต้องประสานเป็นภาษากะเหรี่ยงเหมือนกัน ถือว่าได้แบบเผยแพร่ภาษากะเหรี่ยงให้แบบคนรู้จักมากขึ้น ใช่ นี่ได้แล้วทีมงาน1 คน ในลองถอยก็แค่พลิกแล้วก็สต็อปเราไม่ที่เราคนนี้ที่รอเธอ โอเคครับวันนี้ก็มาซ้อมบ็อกกิ้งครับซ้อมบ็อกกิ้งก่อน ซ้อมไปประมาณ 4-5 รอบอะแต่ก็เริ่มจำท่าได้แล้วครับ ภาษาครับผมเปิดภาษา การบ้านก็จะมีเรื่องพวกฟีลลิ่งเนาะเราต้องเอาฟีลลิ่งจากข้างในออกมาสู่ทุกคนนะครับ ส่วนคนอื่นข้างฝั่งผมเอาแขนชิดเอาแขนชิดลองดูไหม พยายามสมาชิดๆหน่อยเถอะให้แบบไม่ต้องเอาออกเลยเวลาเราร้องก็คือใกล้ๆเลยมีเรื่องกังวลไหมหรือบอกนิ่งใช่ปะเครียดที่สุดน่าจะเป็นตรงบล็อกกิ้งเนี่ยครับเพราะผมลืมแล้วมันเลยแบบสติมันหายเลยเราไปพะวง ตามเลย กังวลก็มีเรื่องเนี่ยแหละครับเรื่องโชว์ว่าจะทำได้ดีเหมันที่เราหวังไว้หรือเปล่าสวัสดีครับผมโปเต้นะครับ สวัสดีครับผมกล้าครับ วันนี้เราจะไปซ้อมงานนะครับที่บนเวทีรู้สึกไงบ้าง ซึ่งมองไม่เห็นเลย อ๋อ ตอนนี้ไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึกชิลมากแล้วก็เตรียมพร้อมมาดีมากกับพี่ชายผม ตื่นเต้นอยู่ อ้าวโอเคไปกับพี่โปเต้นี่เขาแบบเป็นคนพลังบวกให้กำลังใจตลอดเวลามีอะไรก็ปรึกษาคุยกันตลอดเขาจะเปิดใจรับฟังตลอดดีครับผมคิดว่าคู่กับเขาก็ให้ทำให้ใจฟูตลอด ฝากตัวด้วยนะ my bro พี่จะทำให้เต็มที่ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้กำลังใจเลยไม่ว่าจะแบบคำติคำชมนะครับทุกคำมามันเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณ ฝากถึงทางบ้านนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมแบบว่าได้มาทำตามความฝันแล้วจะทำให้เต็มที่ที่สุดจะแบบสู้ๆ
ที่ฉันปลุกมันกับเธอเมื่อวันที่เราอยู่ข้างกันฉันดูแลอย่างดีในทุกวันแต่มันจะสวยเป็นพิเศษเมื่อตอนที่ฝนพรำจำได้ไหมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันเมื่อวันที่เธออยู่กับฉันยังทำเหมือนเดิมในทุกวันแต่มันไม่เห็นมีความสุขเมื่อเราต้องใกล้กันฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงความเท่านี้นะได้แค่รอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้งลืมคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่าเวลาที่จะเลยผ่านไปและคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานในช่วงนี้วันลืมคิดถึงเธอเขามีแต่เธอยังตื่นมาฟังทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็มันคงจะมีที่รอเธอ Wake up in the morning ก็เป็นแบบเดิมในทุกเช้าใช้ชีวิตอีกวันละอีกวันไปด้วยความเหงาคิดยังคิดแค่เพียงแต่เรื่องราวแต่ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นบ้าหรือเปล่า Baby I don't wanna know you tonight แค่ได้เบิ่งเวลาที่ฉันได้กินดอกไม้ฉันบอกมันยังว่าเธอนั้นอยู่ทางซ้ายจิตใต้สำนึกว่าเธอยังไม่ไปไหน Every time I think about you ฉันทรมานแบบที่เธอคงไม่เคยรู้ฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงความเท่านี้นะได้แค่รอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้งก็คงจะอยู่วันนั้นน่าเสียน่าซาเชื่อกันมาในสายยงนะฉันยังอยู่มั่วคงจะอยู่บนนั้นแค่ไม่นานลาในยายเดียวน่าอยู่ยังลาเยี่ยกันมาในสายยงนะโอ้ละน่าทองไม่ยังสมาธิชียังมาชงลาในนอสไม่也在乎你啦没也在乎你我好想拿起身默默地想拿呢ขอเสียงประมือให้กับกล้าและโปเต้ค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์จากพี่ๆดีเรคเตอร์กันค่ะ ขอเชิญพี่แอมเลยค่ะ ค่ะเรื่องเพลงดีมาก เฮ้ย คือ รู้สึกว่าเป็นการโชว์ที่แบบพวกเราอะรู้สึกตื้นตัน หันไปแล้วเจอหน้าเพื่อนนั่งแบบ ใช่ไหมมันทำถึงอะบอกไม่ถูกแล้วก็พี่อะรู้สึกว่าเพลงเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันถ้าร้องไม่ได้อารมณ์จริงๆอะมันก็จะดูเป็นเพลงที่แบบไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าไม่รู้น้องตั้งใจแบบไม่รู้คิดเยอะแค่ไหน แต่ว่าการที่แต่งเป็นภาษาของบ้านน้องอะค่ะมันเข้ากับเนื้อเพลงนี้มากๆเพราะว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเรื่องของความรักที่อยู่ไกลกัน มันมีความคิดถึง คิดอย่างนั้นป่ะหรือพี่คิดเยอะเกิน คิดเหมือนกันครับ ก็เลยแบบฟังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่าเรื่องมากๆแล้วก็น้องดู
เขาเรียกยังไงอ่ะมันส่งเสริมกันค่ะ มันไม่มีการแย่งซีนหรือว่าฆ่ากันอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ทั้งสองคนดูดีมากๆในแบบของตัวเองเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะปรบมืออ๋อแล้วก็ใช้ฉากอะไรคุ้มมากเลยค่ะ สุดยอด คือโหน้ำตาคลอหันไปหาพี่แอมรู้สึกคนเดียวป่าวะรู้สึกจริง ๆ คือมันดีมากมีแต่คำว่าดีมากอยู่ด้วยกันแล้ว คือน้องคอรัสกันแบบดีมากเลยอะเสียงน้องแม่งสองคนแม่งอยู่ด้วยกันแล้วมันน่าฟังมากกล้าเองก็เพิ่งเข้ามหาลัยใช่ไหมเสียงมันอาจจะเพิ่งแตกจะควบคุมเสียงหลบยากหน่อย แต่ทำได้ดีมากหมายถึงว่าพอมันตรงนี้ไม่ได้เป็นปัญหาในการที่พอโชว์เราต้องร้องกับเพื่อนยิ่งตอนที่พออยู่เข้าภาษาของเราภาษาถิ่นของเราเองอะโอ้โหมันคืออยู่ร้องออกมาโดยที่อยู่ไม่ได้สนว่ามันจะแคร็กหรือเปล่าอะอันนั้นน่ะคือดีมากโปเต้โหชอบมากเลยอะไม่ได้มีดีแค่เสียงแบบหวานเฉยๆอะลิฟของยูเองหรือว่าโน้ตที่คิดออกมาแต่ละอันคือมันง่ายมันคมและมันดีมันนุ่มอยากฟังเพลงของโปเต้สักวันหนึ่งในแอสเวนตอนโปเต้เป็นศิลปินแล้วอะอยากคิดในหัวคงคิดว่าโปเต้ยังคงมีเรื่องอะไรอีกเยอะในที่จะเล่าผ่านเสียงของโปเต้แล้วก็ทั้งคู่เลยขอให้โชคดีแล้วก็รอฟังประทับใจสุดๆขอบคุณมากครับตอนแรกเตรียมว่าจะโดนติแล้วเนี่ยแต่ว่าพี่ๆกรรมการทุกคนก็ชมมาก็เขินเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับโปเต้ครับสวัสดีครับก้าครับเราเคยเจอกันแล้วครับโปเต้ใช่แล้วก็เก่งเหมือนเดิมนะครับเราชอบมากเป็นโชว์ที่เราว่าน่าสำหรับเราให้เป็นอันดับหนึ่งในวันนี้เลยเรารู้สึกว่ามันแบบมันดีจริงมันดีจริงเรารู้สึกว่ามันทั้งบรรยากาศทั้งการเพอร์ฟอร์มการร้องรู้สึกว่าสองคนเคมีแบบว่าไม่แบบเข้ากันได้เลยแล้วไม่ได้แบบรู้สึกจะแย่งกันร้องรู้สึกมันไปด้วยกันมันแบบสามัคคีกันมากในท่อนแบบประสานหรือว่าท่อนที่ต้องร้องแบบแลบกันก็ดีครับแล้วก็ขอชมโปเต้อีกหน่อยเราว่าท่อนของเดอะทอยท่อนนั้น Baby I don't wanna know you tonight แค่ได้เป็นเวลาที่ฉันได้กินดอกไม้สมองมันยังว่าเธอนั้นอยู่ทางซ้ายจิตใต้สำนึกว่าเธอยังไม่ไปไหนคนธรรมดาร้องไม่ได้นะไม่มีทางจะเก็บกรูฟแบบเดอะทอยได้ได้ทำได้แล้วก็ค่อนข้างคมมากๆนะครับก็ชื่นชมครับโชว์นี้สุดยอดเฟี้ยวถ้าเทียบเป็นโจทย์หนูจะบอกว่าเป็นโชว์เพลงช้าที่แบบดีที่สุดดีมากๆเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มาแข่งกันเลยแล้วมันเป็นโชว์ที่ดีมากแล้วก็มันดูออกว่าเขาตั้งใจซ้อมมาด้วยกันตลอดไม่ว่าจะเป็นลายประสานคนนี้ขึ้นคนนี้ร้องตามแล้วมันไปด้วยกันขนาดเขาไม่ได้ยืนคู่กันตลอดเวลาต่างคนต่างเดินแต่มันมาด้วยกันเหลือเกินทั้งไดไอที่น้องให้มีจากดาวเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าอะไรเงี้ยมันมูดมันค่อยๆส่งแล้วท้องฟ้ามันมาท่อนเป็นภาษาเผ่าภาษาถิ่นหนูมันแบบมันข้อผิดพลาดสำหรับพี่ว่าไม่มีเลยมันดีมากมันดีมากๆเลยมันเหมือนแบบเป็นโชว์ที่เอาออกมาจำหน่ายสู่คนดูแล้วมันไม่ใช่การซ้อมหรือการเทรนนีแล้วมันดีมากเลยดีจริงแล้วก็ลืมชมวันนี้สองคนหล่อมากจริงออร่ามันจับเนาะ การและโปเต้ล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆดีเรคเตอร์ไหมคะ ส่วนตัวผมเองผมอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าตอนที่ซ้อมแบบว่ายังตื่นเต้นหายใจผิดจังหวะไปบ้างแต่พี่โปเต้แบบเก่งมากๆทำถึงน้องก้ามีเสียงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรพี่แอปลิสที่เท่อยู่แล้วอะไรเสียงเท่เสียงหล่อเท่แล้วก็ชอบตอนที่น้องก้าใส่ภาษากะเหรี่ยงเข้ามาของน้องมันแบบโอเคมากเลยครับก็จริงๆตอนแรกผมก็คิดว่าอยากจะเอาภาษาถิ่นเนี่ยมาใส่ในเพลงแต่ก็ยังไม่มั่นใจแบบว่ากลัวว่าจะไม่มีคนฟังผมกลับไปที่หมู่บ้านนะครับแล้วก็ให้ปู่ย่าให้คนเฒ่าคนแก่มาช่วยกันล้อมวงกันแกะเพลงนี้ครับนั่นแหละแล้วก็เถียงกันว่าต้องคำนี้นะต้องคำนู้นนะเถียงกันแบบน่ารักมากแล้วก็เนี่ยผมได้สมาชิกใหม่แล้วที่พูดภาษากะเหรี่ยงได้ใช่ไหมเยอะเอ็นแปลว่าฉันรักคุณครับผม โ
ดีใจที่ได้คู่กับพี่โปเต้เขาน่ารักมากแบบน่ารักมากจริงๆ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเหมือนเดิม แต่ก็เต็มที่ครับครับ ไม่รู้จะพูดอะไร เป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆเลยขอบคุณกล้าและโปเต้ค่ะ ครับ พี่ดีเลกเตอร์ค่ะวันนี้น้องๆแต่ละโชว์เป็นยังไงบ้างคะ มีทั้งเลิศและไม่เลิศปะปนกันไปค่ะซีด รายงานจากดิฉันเองค่ะ คุณแม่มิกลองถามพี่ๆดูไหมคะท่านอื่นว่า คุณแม่ว่าไงคะวันนี้ ใช่ค่ะก็เลิศบ้างไม่เลิศบ้างแต่ว่ารู้สึกว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันอยู่ที่จิตใจของน้องๆนะว่าแบบถ้าเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าใครที่เขาเหมือนมาด้วยความแบบมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเขามาเพื่อแบบเอนเตอร์เทนเราอะเราก็จะรู้สึกได้ว่าโชว์นั้นเราดูแล้วจะสบายใจใช่อย่างพวกเราก็จะดูออกว่าอันเนี้ยน้องอ่ะตั้งใจมาโชว์ด้วยกันซ้อมมาด้วยกันบ่อย หรือใครแบบต่างคนต่างมามันก็จะดูออกเนาะโชว์มันก็จะไม่ได้แบบสนุกมากด้วยค่ะซีด แต่ว่าอย่างน้อยนะครับในฐานะเป็นเด็กทั้งหมดที่ดูมาวันนี้ในฐานะเทรนนีของพี่มิกผมว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปต่อได้ทุกคนเลย ผมว่าวันนี้ทุกคนได้เห็นลู่ทางแต่แค่ว่าคนไหนเขาจะถึงเส้นชัยได้ไวที่สุดแค่นั้นเอง ชอบมากค่ะเป็นแฟนคลับรายการนี้ทันทีเลยค่ะใช่นั่นแหละอย่างที่บอกเด็กทุกคนหนูคิดว่ามันมีผิดพลาดอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่สามารถพัฒนาต่อไปได้และที่สำคัญคือเวทีนี้มันเปิดกว้างมากๆเป็นอะไรก็ได้เป็นอย่างที่ยูอยากเป็นสามารถ create โชว์อะไรก็ได้นี่รู้สึกว่ามันคือพื้นที่ที่ปลอดภัยของน้องๆทุกคนนี่ว่ามันสำคัญมากๆของสำหรับการเป็นอาร์ติสต์แล้วก็วันbe love ยินดีต้อนรับพูดเหมือนเป็นเจ้าของค่ายว่ะ อิน ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะ ครับก็ได้เห็นโชว์หลากหลายดีครับก็มีทุกรูปแบบเลยแล้วก็รู้สึกว่าก็อย่างที่ต้าอู๋บอกว่าทุกคนน่าจะพัฒนาไปได้อีกเยอะเลยนะครับก็เอาใจช่วยน้องๆทุกคนนะครับในโชว์ต่อๆไปในด่านต่อๆไปแล้วกันครับ หนูว่าความหนักอกหนักใจน่าจะอยู่ที่คุณแม่มิกแล้วนะคะต้องตัดสินใจวันนี้ขอบคุณพี่ๆดีเลกเตอร์ทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับมิชชั่นที่ 1 เพลงทีป๊อปคุณแม่มิกรู้สึกไงบ้างคะกับโชว์ในวันนี้ของเด็กๆคือต้องบอกว่าทั้งรู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกแอบแบบผิดหวังเล็กๆนะใช่กับบางคนบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนเนี่ยก็สร้างมาตรฐานตั้งแต่รอบออดิชั่นได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกลับมาถึงเวลาโชว์จริงเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกที่แบบเขาอาจจะตื่นเต้นไปหรือเปล่าหรือกับบางคนที่ตัวเขาเองอ่ะแบบไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นแต่วันนี้กลับทำได้ดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงอะค่ะกว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้อะพี่พีต้องบอกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่ากว่าเราจะหาพวกน้องเจออะเรามองหาผ่านหมื่นกว่าคนนะคะพี่พีค่ะตื่นเต้นแทนวันนี้พี่จะมาแจ้งน้องๆให้ทราบนะคะกับโชว์วันนี้ที่น้องๆตั้งใจทำกันมานะคะซึ่งผลวันนี้อยู่ด้านหลังของน้องๆแล้วค่ะทั้ง29 คนนะคะจะถูกแบ่งเกรดทั้ง4เกรด A B C D ซึ่ง A เป็นกลุ่มที่ทำได้ดีมากนะคะแล้วก็ B รองลงมาแล้วก็ C ค่ะแล้วก็สุดท้ายคือ D ค่ะรู้สึกอารมณ์ดีมากวันนี้ฟูลฟิลสุดๆอันนี้คือเดบิวต์ยังหนูรู้สึกได้นะว่าหนูจะอยู่ไปถึงมิชชั่น 6เลยอันนี้รู้สึกได้ เมนิเฟสพูดไปก่อนหายเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีที่สุดในแบบของหนูแล้วค่ะถ้าเกรด B คือเบสแฮปปี้แหละ บีบอยก็แฮปปี้แหละแต่จุดประสงค์ของเราก็อยากได้ A แน่นอน
ก็ไม่ได้แย่อย่างน้อยเราก็ไม่ติด F ด้วยความที่ประสบการณ์อ่ะมันไม่มีเลยไม่ได้ทำงานสายนี้ไม่มีประสบการณ์การร้องไม่เคยเรียนร้องเพลงไม่เคยเรียนเต้นไม่เคยเพอร์ฟอร์มอะไรทั้งนั้นหนูรู้สึกว่าแบบได้ C มันก็ดีมากพอแล้วมันแบบมันก็เลิศครั้งต่อไปเราจะพัฒนาให้มากขึ้นค่ะและคนที่ต้องพักการเรียนคือ คนที่พักการเรียนนะคะจะอยู่ในกลุ่มดีนะคะ ซึ่งรายชื่อที่พี่จะประกาศนะคะ คือตอนแรกในหัวมันก็คิดแหละว่า EP นี้คงไม่มีใครออกหรอกเพราะว่ามันยังเป็น EP แรกๆก็เลยไม่ได้เตรียมใจมาและน้องคนที่คุณแม่มิกเอ่ยชื่อให้เดินลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะโอปอล์มาร์ค นลิน เบส แอนนาค่ะ ยืนโอเคไม่อยากร้องเลยอะแบบกลัวพูดไม่รู้เรื่อง มันผิดหวังอะพี่หนูอยากไปได้มากกว่านี้หนูอยากโชว์มากกว่านี้ตอนนี้คือมันพูดไม่ออกอะมันตันไปหมดเลยหนูไม่รู้จะแบบจะบอกไงแอบเสียใจเล็กๆแต่สำหรับหนูคิดว่าเราทั้งสองคนมันเต็มที่มันเหมือนหนูรู้สึกว่ามันสุดของหนูมันเต็มที่ที่สุดของหนูณตอนนี้แล้วกับความสามารถที่หนูมีตอนนี้มันคือที่สุดแล้วค่ะแล้วแบบพอมันโดนทั้งสองคนหนูก็รู้สึกว่าก็แค่ต้องพัฒนาต่อแล้วก็ต้องกลับมาคนที่เราทำงานมาด้วยต้องออกคือปั้นก็ไม่รู้ปั้นก็ไม่อยากโทษใครเลยแบบอาจจะเป็นที่เราก็ได้ที่เหมือนแบบทำให้โชว์มันออกมาไม่ดีแล้วน้องถูกออกมันก็เลยรู้สึกเสียใจแต่ก็แบบยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับน้องแบบจริงจังเลยเสียใจค่ะเสียใจมากๆเลยคือหนูรู้สึกว่าหนูยังมีแบบอะไรอีกหลายอย่างมากที่อยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าหนูไม่ได้ร้องเพลงได้อย่างเดียวนะหนูเต้นได้หนูทำอย่างอื่นได้แต่หนูแค่เสียใจที่หนูยังไม่มีโอกาสได้แสดงมันให้ทุกคนดูเลยมีชั้นแรกก็ดันมาป่วยแล้วก็ทำได้ไม่เต็มที่ก็เลยเสียใจที่ต้องมาตกรอบอยู่แค่นี้ค่ะไม่ใช่ว่าน้องๆทำไม่ได้ดีนะน้องๆทำดีๆได้ดีมากมากๆแล้วเหมือนที่พี่บอกตั้งแต่แรกว่ากว่าเราจะฝ่า 10,000 คนมายืนตรงนี้ได้เราก็ไม่ใช่คนธรรมดาเนาะแต่สำหรับวันนี้พี่มีความรู้สึกว่าเลเวลของน้องทุกคนตรงเนี้ยมันตันไปสำหรับพี่อ่ะเพราะพี่บอกตลอดว่ามาอยู่ตรงเนี้ยพี่อยากเห็นอะไรที่มันใหม่กว่าเดิมพัฒนากว่าเดิมแต่วันนี้น้องๆก็ทำเต็มที่ที่สุดของน้องๆแล้วแหละแต่อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะรู้สึกเสียดายครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราในตัวเราเองเนี่ยมีอะไรมากกว่านี้ที่อยากให้เขาเห็นแต่ก็ยอมรับว่าวันนี้เราไม่ได้แสดงมันออกมาผมว่าเขาไปได้ไกลครับเขาไปได้ไกลแล้วก็มั่นใจว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็กลับมาด้วยศักยภาพของเขาเก่งอยู่แล้วครับแรงกดดันหรือว่าอะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้วแอนคิดว่าตัวแอนอะมีความสามารถพอที่จะแบบพัฒนาตัวเองต่อไปได้แล้วก็คิดว่าทุกคนวันหนึ่งทุกคนจะต้องเห็นแบบศักยภาพในตัวเราค่ะถ้าถามว่าอยากกลับมาไหมอยากกลับมามากๆแล้วจะทำให้ได้ค่ะรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วได้เจอพี่แอนนาในมิชชั่นต่อไปแน่นอนแล้วพี่แอนนากลับมาจะเป็นแบบดีว่าตัวแม่อะแบบเก่งอะปีศาจอะเสียใจได้ค่ะแต่อย่าเสียใจนานนะคะเพราะจริงๆมันเป็นแค่การพักการเรียนนะคะก็จริงๆน้องก็ยังได้ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายนะคะแล้วก็ถ้าทางค่ายเห็นแววก็น่าจะได้กลับมาเจอกันอีกนะสำ
ำหรับมิชชั่นที่ 1 กับโจทย์จับคู่ร้องเพลงทีป๊อปเทรนนีที่ได้เกรดดีพักการเรียนไปทั้งหมด 5 คน ได้แก่เบสภัทรวดี นรินทร์ณัฐนิสา โอปอลสุภัตรา มาร์ค ดนุพล และแอนนาชยาพัฒน์ซึ่งทำให้ตอนนี้เหลือเทรนนีในรายการทั้งหมด 24 คนสุดท้าย และน้องๆที่เหลืออยู่ตรงนี้ พร้อมที่จะรับโจทย์ของมิชชั่นต่อไปหรือยังคะเชิญแม่มิกค่ะ ค่ะ ซึ่งมิชชั่นที่ 2 นะคะ จะเป็นเมดเล่เพลงลูกทุ่งและเพื่อชีวิตร่วมสมัยค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถเลือกเพลงนะคะ แล้วก็ทีมที่จะโชว์นะคะ ไม่เกิน 3 เพลงนะคะ โชว์ไม่เกิน 6 นาทีค่ะ ทีมที่ 1 นะคะบอสค่ะ มาร์คค่ะ ลอตเต้ค่ะ คนต่อไปมันค่ะ และคนสุดท้ายปั้นค่ะ ทีมที่ 2 นะคะโมนาค่ะ เคมาค่ะ เดลค่ะ นับทองค่ะ จินน่าค่ะ แล้วก็มัดค่ะ ทีมที่ 3 ค่ะ องค์หญิงค่ะจัสมินค่ะข้าวสวยค่ะครีมค่ะนินิวค่ะเอิญค่ะ ทีมที่ 4 ค่ะฟงหวินค่ะกล้าค่ะโปเต้ค่ะทายค่ะพีมค่ะเฟย์ค่ะพี่มีเรื่องตื่นเต้นจะบอกค่ะหนูได้อยู่ในทีมที่ 2 ค่ะหนูได้อยู่ในทีมที่ 2 ค่ะแล้วก็วาดค่ะเสียใจด้วยนะคะคุณได้อยู่ทีมที่ 3 ค่ะคุณได้อยู่ทีมที่ 3 ค่ะ โอ้ยคุณแม่หนูตื่นเต้น เหมือนคุณแม่แกล้งอ่ะ และในมิชชั่นที่ 2 กับโจทย์เมดเล่เพลงลูกทุ่งและเพื่อชีวิตร่วมสมัยเทรนนีได้ถูกแบ่งกลุ่มออกเป็น 4 กลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มยูเรนัสประกอบไปด้วยบอสมาร์คลอตเต้มันและปั้นกลุ่มวีนัสประกอบไปด้วยเคมามัชจีนานับทองโมนาเดลและเฟย์กลุ่มแซเทิร์นประกอบไปด้วยครีมวาดองค์หญิงนินิวข้าวสวยเอิญและจัสมินกลุ่มมาร์สประกอบไปด้วยไทยฟงหวินโปเต้กล้าและพรีม พี่พีคุณแม่มิกนะคะ และพี่ๆทุกคนจะรอดูโชว์ของน้องๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่คุณแม่มิกและน้องๆทั้ง24 คนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Wanna Be Love ค่ะสวัสดีค่ะ หลังจบมิชชั่นที่ 1 ไปนะคะ เราได้ทำการแบ่งน้องๆออกเป็น 4 กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะจะต้องทำมิชชั่นร่วมกัน 2 มิชชั่น นั่นก็คือมิชชั่นที่ 2 และมิชชั่นที่ 3 โจทย์คือทำโชว์เพลงลูกทุ่งนะคะ หรือเพลงเพื่อชีวิตแบบร่วมสมัย หวังว่ามิชชั่น 2 น้องก็จะตั้งใจทำให้ดีเหมือนกัน เพราะว่ามิชชั่น 3 พี่จะตัดพักการเรียนแน่นอนค่ะ แรกๆคือเพื่อนเก่งมากๆเลยแบบกินข้าวแยกกันเลยอะ คือฟงวินเหมือนแบบ
คือไม่ค่อยได้มาซ้อมอย่างเงี้ยสมมติเขาบล็อกกิ้งกันได้แล้ว แต่ว่าอันนี้อะยังไม่รู้อะไรเลย มันจะมีคนที่ไปได้ไวแล้วก็จะมีคนที่ค่อยๆไปอะค่ะ แบบมันไม่ใช่แนวมากเลยอ่ะ สถานีต่อไปเพชรบุรีตากใหญ่ next station เพชรบุรีตากใหญ่